ดีค่ะทุกคนเมย์นะคะกลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเมย์เอาคอนซีลเลอร์นะคะของ Innisfree มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันสำหรับ Innisfree เนี่ยเขาจะมีคอลเลกชันที่เป็นในส่วนของเมคอัพเนี่ยทยอยออกมาเรื่อยๆทุกปีนะคะอย่างเช่นตัวที่เป็นเบสเมคอัพเป็นรองพื้นตัวที่เป็นอายแชโดว์เหล่าบรรดาไมล์ต่างๆไมล์ฟาวเดชั่นไมล์อายแชโดว์นะคะล่าสุดเขาออกมาเป็นตัวไมล์คอนซีลเลอร์นะคะก็คือเหล่าบรรดาไอเทมที่ใช้ในการปกปิดเฉพาะจุดต่างๆใช้ให้ดูด้วยกันเลยนะคะเริ่มด้วยรุ่นแรกนะคะรุ่นนี้จะเรียกว่าเป็นรุ่น Dark Circle Cover นะคะเขาก็จะมาเป็นแท่งๆแบบนี้นั่นเองนะคะมีทั้งหมด2สีเบอร์1เนี่ยจะเป็น Salmon Beige นะคะส่วนเบอร์2อย่างที่เมย์ใช้เนี่ยจะเป็น Peach Beige นะกรบรอยค้ำใต้ตาต่างๆนะคะโดยเฉพาะเลยเปิดมาด้านในเนี่ยหัวแปลงนะคะที่เป็นเชฟแบบนี้อันนี้ก็ใหม่ดีนะไม่เคยเห็นจากแบรนด์ไหนมันจะมีทั้งปลายแหลมแล้วก็ส่วนที่ป้านนะคะก็ใช้ในการแต้มได้อย่างสะดวกดีทีเดียวนะคะสิ่งแรกเลยที่จะต่างกับรุ่นอื่นแน่นอนก็คือว่าสีเนื่องจากว่าตัวนี้เป็น Dark Circle Cover โดยเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะมีคุณสมบัติเป็นทั้งคอนซีลเลอร์ที่ช่วยปกปิดรอยค้ำใต้ตาแล้วก็เป็นคอร์เรคเตอร์ด้วยมันจะมีความติดชมพูติดพีชนิดนึงนะคะจะช่วยในการปรับสีรอยค้ำช้ำๆอย่างเมย์เนี่ยเมย์เป็นคนที่มีรอยค้ำใต้ตาชัดมากๆนะคะจะออกน้ำตาลนิดนึงนะคะก็จะใช้เป็นสีพีชแบบนี้ทำให้ตาดูไบรท์ดูสว่างแล้วก็ปกปิดรอยค้ำสำหรับตัวนี้สิ่งที่เมย์ชอบเลยก็คือว่ามันพิกเมนต์ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็เนียนไปกับผิวกลืนไปกับผิวดูเป็นธรรมชาติคือปกติคอนซีลเลอร์เนี่ยพอเวลาพิกเมนต์มันเข้มข้นมากๆมันจะดูหนาหรือว่าบางทีมันก็จะไม่เนียนมันจะมีความแห้งๆอยู่อะไรเงี้ยให้การปกปิดแล้วให้ความชุ่มฉ่ำและเนียนไปกับผิวแล้วค่อนข้างดูเป็นธรรมชาติเมย์ชอบใช้กับพัฟคูชั่นนะคะในการเกลี่ยเมย์ก็รู้สึกว่ามันไม่แคร็กไม่แตกแล้วก็ไม่ตกร่องอย่างตอนนี้ที่ใช้อยู่เนี่ยโอเคอาจจะมีเป็นไฟลายบางๆบ้างนะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นคราบอะไรมากคือเป็นเฉพาะจุดจริงๆต่อมารุ่นที่2นะคะตัวนี้เป็นรุ่น Wide Cover นะคะก็คือเป็นรุ่นที่เน้นการปกปิดในพื้นที่บริเวณกว้างสำหรับใครที่ขี้เกียจลงรองพื้นหรือว่าต้องการปรับสีผิวเนี่ยบริเวณหน้าแก้มหน้าผากให้สม่ำเสมอนะคะก็จะมาเป็นรุ่นนี้หน้าตาเขาก็จะมาเป็นเหมือนกับตัว Dark Circle Cover เลยนะคะก็คือเป็นจิ้มจุ่มแบบนี้แต่ตัวนี้มีเฉดสีทั้งหมด9เฉดสีเยอะมากเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกอันเดอร์โทนทุกคนก็คือใช้ได้หลากหลายมากมีว่าเผลอๆไปใช้คอนทัวร์ได้ด้วยสีเข้มๆนี่เฉดสีจะเป็นเฉดสีที่มันควรที่จะใกล้เคียงกับผิวมากที่สุดจะไม่ใช่การคอร์เรคเตอร์เหมือนใต้ตาและอันนี้มันจะติดส้มๆอมชมพูไปเลยเห็นไหมพอเจอตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นสีที่ต้องใกล้เคียงกับสีรองพื้น N27 นะคะก็จะใกล้เคียงกับเบอร์รองพื้นของ Innisfree ที่เมย์ใช้อยู่แล้วนั่นเองตัวนี้ก็เป็นคอนซีลเลอร์ที่เนื้อใกล้เคียงกันทั้ง2ตัวพิกเมนต์ดีแล้วก็ให้การปกปิดด้วยแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วยนะปาดผิวใช้ง่ายๆเกลี่ยง่ายๆนะคะเมย์จะชอบใช้ในพื้นที่ที่แบบสีผิวเราไม่สม่ำเสมอพื้นผิวตรงไหนที่บางทีเราใช้รองพื้นแบบลุคธรรมชาติแต่มันยังเห็นแบบเส้นเลือดหรือรายละเอียดผิวอยู่ต้องการปกปิดเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะเมย์ก็จะปาดแล้วก็ใช้พับคูชั่นเกลี่ยเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นตัวที่กลืนไปกับผิวใกล้เคียงกับสีผิวจริงมากๆต่อมารุ่นนี้หน้าตาแปลกกว่าเพื่อนเลยนะคะรุ่นนี้เรียกว่า Spot Cover นะคะสำหรับตัวนี้คุณสมบัติหลักๆก็คือตามชื่อใช้ปกปิดเฉพาะจุดด่างดำจุดเล็กๆที่เป็นแบบจุดดำจุดแดงอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบสุดท้ายแล้วอีเจ้า2ตัวนี้คือช่วยปกปิดอะไรไม่ได้แล้วนะคะก็จะมาเป็นตัวนี้หน้าตาเขาก็คือมีหัวแปลงให้ตรงนี้นะคะสามารถเสียบก้นแล้วก็ใช้เป็นแปลงได้เลยเปิดมาข้างในเนี่ยก็จะเป็นคอนซีลเลอร์เนื้อครีมแบบนี้นะคะเพราะว่าไปหาคอนซีลเลอร์ที่เป็นเนื้อครีมใช้ดีๆยากมากนะคะตัวนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเวลาใช้นะคะสำหรับตัวนี้เมย์จะใช้โดยการที่ใช้แปลงของเขาคลึงเนื้อคอนซีลเลอร์ก่อนให้มันแบบเหมือนเป็นการวอร์มให้เนื้อเขานิ่มขึ้นนะคะเสร็จแล้วเอามาพักที่หลังมือก่อนที่จะเกลี่ยลงบริเวณรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเนื้อครีมที่ลื่นแล้วก็ทาง่ายอีก1ตัวคือมันดูแบบนุ่มๆสมูทสีที่เมย์ใช้อันนี้ก็เป็นเบอร์ N27 เหมือนกันนะคะสีก็จะเป็นสีเดียวกับเจ้าตัวที่เป็น Wide Cover เลยตัวนี้จะมีความครีมมี่ก็จริงแต่ฟินิชมันให้ความแมตต์กว่าไม่เงาเหมือน2ตัวนี้นะคะคือหน้าตามันดูแมตต์ก็จริงแต่มันไม่ได้รู้สึกแห้งมันรู้สึกนุ่มลื่นแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ
การปกปิดก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวอะอย่างตรงนี้เมย์มีเป็นรอยสะเก็ดดำๆนะคะเพราะเมย์แกะซิลเล่นไปมันก็ช่วยกลบได้ดีเลยแล้วก็เกาะผิวพอสมควรนะลองใช้เทียบกับการใช้แปรงอื่นๆแล้วเมย์รู้สึกว่าใช้กับแปรงเฉพาะจุดเล็กๆแบบนี้เหมาะมากกว่านะคะใช้ได้โอเคมากๆเลยนะทั้ง3ตัวเนี่ยจากที่เมย์ลองใช้มาหลายๆครั้งแล้วเนี่ยเมย์รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาน่าใช้แล้วก็สะดวกใช้มากๆก็คือแอปพลิเคชันของเขาอย่างตัวเนี้ยก็คือทำให้เมย์ไม่ขี้เกียจใช้แปรงคอนซีลเลอร์บอกเลยว่าปกติแปรงคอนซีลเลอร์แบบเนี้ยเมย์จะไม่ค่อยอยากใช้นะคะแต่อันเนี้ยคือมันอยู่ all in one นะคะเมย์ก็รู้สึกว่าเมย์ใช้ง่ายแล้วก็หยิบมาใช้ง่ายสะดวกอย่างตัวจิ้มจุ่มอย่างเงี้ยหัวแปรงมันก็ไม่ได้เยิ้มนะแต่ออกมาในปริมาณที่เยอะพอที่แบบปาดแล้วเสร็จ2ข้างแล้วเสร็จนะคะคืออาจจะไม่ได้ปกปิดที่สุดในบรรดาคอนซีลเลอร์ที่เมย์เคยใช้นะมันยังคงเห็นเป็นเหมือนพื้นผิวธรรมชาติบ้างแต่โดยรวมแล้วถือว่าพวก discoloration หรือว่าสีผิวที่ผิดเพี้ยนต่างๆก็คือแน่นกริปพอสมควรเลยนะมันไม่หนาไม่หนักแล้วก็ยังดูเป็นผิวยังกลืนไปกับผิวได้ดียังเนียนไปกับผิวแล้วก็ไม่รู้สึกแคร็กอะไรเลยอย่างตัวนี้มีทั้งหมด7สีนะคะส่วน White Cover มีทั้งหมด9สีแล้วก็ตัวที่เป็น Dark Circle Cover เนี่ยมี2สีก็ผิวอ่อนผิวเข้มเมย์ถือว่าโอเคเลยทีเดียวกับเฉดสีนะคะสำหรับราคานะคะตัวที่เป็น My Concealer ที่มาเป็นจิ้มจุ่มแบบนี้น้องจะราคา420 บาทส่วนที่เป็นกระปุกแบบนี้นะคะราคา510 บาทความติดทนเนี่ยเมย์รู้สึกว่าถ้าไม่ได้ไปบู๊บุ๋นที่ไหนหนักๆมากๆนะคะถ้าแบบเป็น everyday look นะคะอยู่ในห้างชิลๆสบายๆนะคะเหล่าคอนซีลเลอร์พวกนี้ก็จะยังอยู่ดีไม่ไหลเป็นคราบนะคะแล้วก็เนียนไปกับผิวแบบนี้เนี่ยแหละมันไม่ได้ฉ่ำหรือว่าเยิ้มจนเกินไปนะคะแต่ว่าถ้าใครที่แบบงานบูมากๆเหงื่อออกเยอะมากๆหน้ามันมากๆนะคะอันนี้ก็มีหลุดเลือนบ้างคือเมลองเท่าที่เมลองมาก็จะมีทั้งวันที่อยู่ได้แบบเพอร์เฟกต์เลยนะคะสบายแบบกลับมาบ้านก็ยังดูโอเคอยู่อะไรเงี้ยกับวันที่แบบมันก็มีเลือนๆไปบ้างที่สำคัญคือมันไม่แห้งกลังมันไม่กลังแล้วมันไม่ดูแบบเรียกว่าไงเค้กอยู่บนหน้าคือโดยรวมแล้วเนื้อมันโอเคมากๆเลยนะโอเคนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่าจะถูกอกถูกใจแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเรียกว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่เนื้อดีน่าใช้อีก1ตัวแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะหาซื้อง่ายนะคะทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่ช็อป Innisfree ทุกสาขาเลยแล้วกันนะจ๊ะใครอยากดูรีวิวหรือ how to อะไรแบบไหนนะคะเหมือนเดิมเลยสามารถคอมเมนต์บอกเมย์ได้เช่นเคยนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกด subscribe นะจ๊ะสำหรับวันนี้เมย์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าสัญญาว่าจะทยอยมีคลิปออกมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะจะเล็กจะน้อยก็แบบว่าพยายามมาอัปเดตกันแล้วกันเนอะไปแล้วบ๊ายบาย